สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็กำลังจะเดินทางโดย TG 319ไปสู่ท่าอากาศยานทริพูวันที่เนปาลวันนี้เส้นทางสายดอกไม้กับผมสิทธิ์คุณจะพาไปเที่ยวเนปาลกันครับการเดินทางสู่ประเทศเนปาลนี้นะครับถ้าจะให้ตื่นตาตื่นใจตั้งแต่เริ่มต้นการเดินทางเลยมันมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวเราจะต้องเลือกที่นั่งบนเครื่องบินซึ่งอยู่ทางกราบขวาของเครื่องบินเพราะว่าเมื่อเวลาเครื่องบินกำลังเข้าสู่ประเทศเนปาลเราก็จะเห็นเทือกเขาหิมาลัยทั้งเทือกปรากฏอยู่อย่างสวยงามและอัศจรรย์ใจที่สุดและในเทือกเขาหิมาลัยนั้นก็จะมียอดเขาเอเวอเรสต์ซึ่งเป็นยอดเขาซึ่งมีความสูงที่สุดในโลกอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยนั้นด้วย Welcome to Nepal นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าอากาศยานทริพูวันนครกาฐมานฑุประเทศเนปาลแล้วเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะครับเป็นธรรมเนียมที่นี่ว่าใครมาถึงบ้านก็เอาชามาเลี้ยงนี่ก็คือชามาซาล่าถ้วยแรกของทริปนี้ที่กาฐมานฑุชามาซาล่าหรือเรียกสั้นๆว่าชาจ่ายเป็นชาพื้นเมืองของชาวเนปาลที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศและสมุนไพรซึ่งคนที่นี่เขาจะดื่มเพื่อดับร้อนมีมากว่า200ปีแล้วค่ะตอนนี้นะครับเราก็ออกมาเดินเล่นที่ย่านทาเมลซึ่งเป็นย่านของพวกแบ็คแพคเกอร์นะครับแล้วก็มีของขายทุกสิ้นสิ่งอันมีทั้งพลอยมีข้าวของเครื่องใช้มีเสื้อผ้าแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ที่ใช้เทรคกิ้งนะครับที่นี่ก็จะเป็นที่รวมพวกคนที่จะไปพิชิตยอดเอเวอเรสต์กันอะไรทำนองนี้นะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นว่าเป็นแผงขายดอกไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองขนาดใหญ่เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่าดอกใหญ่เนี่ยมาจากอินเดียแล้วก็ดอกเล็กเนี่ยมาจากแถวกาฐมานฑุรอบๆกาฐมานฑุนี่เองเห็นมีขายหลายอย่างเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาลัยเล็กๆแล้วก็จะมีนำหญ้ามานะครับนำหญ้ามาแล้วก็มาปลูกซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ไปนั่งเรียนกับเขามาก็เมื่อยขาพอสมควรเพราะว่าต้องใช้เท้าช่วยแล้วก็ใช้ผูกอันนั้นก็เป็นการทำเป็นมาลาชนิดหนึ่งที่ชาวเนปาลนั้นเอาใช้บูชาพระพิฆเนศและตอนนี้เราก็นั่งรถจี๊ปจากทาเมลกลางกาฐมานฑุนะครับกำลังจะไปที่สนามบินทีพูวันเพื่อไปรับคุณเล็กเพื่อนที่กำลังจะมาจากกรุงเทพนะครับก็อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะได้เจอเพื่อนแล้วก็จากนั้นก็จะไปที่บักตะปูด้วยกันก็จะไปพักที่บักตะปู2 คืนนะครับ ท
ตอนนี้เราก็เช็คอินที่โรงแรมพีคอกเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็อาจจะออกไปดูเมืองกันเที่ยวเมืองกันตอนยามใกล้จะเย็นๆเนี่ยนะครับอากาศข้างนอกก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้ว และด้านหลังนี้ก็คือชิ้นงานซึ่งทำให้ผู้คนเดินทางมาเที่ยวบักตะปูกันที่บักตะปูนะครับก็จะเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการแกะสลักไม้ และชิ้นที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือ Peacock Window อันนี้แหละครับ Peacock Window เป็นหน้าต่างรูปนกยุงลำแพนที่มีการแกะสลักอย่างประณีตในสมัยศตวรรษที่ 15 มีอายุกว่า 500 ปี โด่งดังมากในเมืองพักตะบูรแห่งนี้ค่ะ เราเดินทางมาได้ครึ่งทางนะครับก็มาเจอร้านขายของว่างเนื้อะของกินเล่นเป็นของทอดทำมาจากถั่วแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มีพริก แล้วก็ปั้นเป็นลูกๆแล้วก็ทอดนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่ายังไงเขาขายเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย ก็เดี๋ยวลองทดลองกินดูซิว่าบาระของบักตะปูนั้นรสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะเค็มๆนิดนึงแล้วก็จะมีไม่รู้เหมือนใส่ไข่เนาะมันคล้ายๆกับว่ามีไข่แล้วก็มันมีต้นหอมแล้วก็มีหัวหอมแล้วก็มีพริก มันก็จะหอมพริกด้วยคล้ายๆไข่เจียวหน่อยๆสงสัยจะมีไข่ซะละมั้งไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าไม่มีแต่ยังไงก็แล้วแต่อร่อยใช้ได้ด้านหลังของพวกเราก็คือเนียตาโปเทมเพิลซึ่งเป็นวัดซึ่งมีความสูงถึง5ชั้นด้วยกันแล้วก็เป็นอาคารไม้ซึ่งมีความสูงที่สุดที่บักตะปูแล้วก็สามารถที่จะผ่านวิกฤตแผ่นดินไหวเมื่อปี 2015 มาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีอาคารข้างๆกันอยู่ตรงนี้นี่อันนี้ซึ่งตอนนี้ได้รับการบูรณะอยู่วัดเนียตาโปลาสร้างในปีค.ศ. 1702 ด้วยแรงศรัทธาของประชาชนมีความสูงกว่า 50 เมตรทำให้สูงโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ของเมืองบักตะปูค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางจากจัตุรัสนี้ไปที่เดอร์บ้าสแควร์ของเมืองบักตะปูไปสำรวจเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะนัดคุณกมลงัดคุณกมลออกมาจากเตียงของเธอ เพื่อที่จะมาชมบรรยากาศของบักตะปูเช้าวันที่อากาศหนาวเย็นที่บักตะปูหรือนครแห่งผู้พักดีที่ซึ่งความศรัทธายังรากลึกเป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่